ถ่ายทางนี้ใช่ป่ะโอ้มันน่ากลัวสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8 ทิศนั่นน่ากลัวโอ้พายุแหมนี่มันหนาวจริงเลยโอ้ยมันเป็นเฮ้ยเดี๋ยวป้ามาหลบก่อนไหมมาหลบก่อนเปล่าเฮ้ยดูดิออกหลบมา ถ่ายรูปหนูนะ เองออกมา โอ้ยดูสีหน้าป้าถ้าคนฟิลนี่มันแบบโอ้โหพระเจ้าโอ้ยน่ากลัวหนูจะลงคลิปลง YouTube ดังแน่นอนโอ้ยพ่อจับตาดูรถพ่อให้ดีๆมันจะหายไปในพริบตาไม่ทำไมมันไปไหนอ่ะโอ้ my god ป้าคนนี้บอกไม่ไหวแล้วโอ้ยป้ายดูป้ายป้าตายแล้วป้าจะหล่นไหมสังเกตพายุหมอกเต็มเลยอ่ะโอ้มันน่ากลัวมากตาคนนี้เนี่ยคนอยู่ในธนาคารไม่น่าสงสารอ่ะเบยอีกโอ้ป้ายออกไปโอ้ my god มันคืออะไรเนี่ยดูเป้าดีๆน่าสงสารนี่พายุพ่อจะไปวิ่งรถอีกเหรอ เต็กปลาก็ไม่มีขายเลย แล้วก็เชิญเลยถ้าจะไปวิ่งรถอาสเต็กปลานี่โทรศัพท์ใหม่พ่อรู้สึกยังไงที่ใช้โทรศัพท์ใหม่ฮะทำไม่คู่ข้างทำเพลงนี่ทีวีก็ดับไฟก็ดับไปบางอันเฮ้ยมันเป็นพายุจริงๆนะเนี่ยดูสิท้องฟ้าโอ้ลืมถ่ายตอนที่มันพายุมันเป็นวนๆเลยอ่ะมันน่ากลัวมากเลยเนี่ยมันจะช็อตเราไหมเนี่ยพ่อโอ้ดูป้ายสังเกตป้ายไม่ป้ายอยู่เฉยๆไหนอะคนที่อยู่กับแบงก์กรุงเทพเห็นไหมทุกคนโอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวทำไมมืดอ่ะเดี๋ยวกล้องเราไปเลยเอาปุ้งปิ้งยังมีเวลาถ่ายรูปอีกน่าบอกว่าลมแรงมากเลยเนาะคุยกับเป้านะแรงจะน่ากลัวนะคุยกับเป้านะเอาแบบ360 องศาคาร์บล่าใช่ไงอ่ะ1 2ไม่มีเสียงแล้วผมจะรู้เหรอพายุจะไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ สึนามิปัญญาอ่อนฮะขอให้พรุ่งนี้เช้าตกอย่างนี้นะจ๊ะจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน ขอหยุดวันเดียวเถอะ
แล้วรู้สึกแบบฟินเวอร์ถ้าหยุดอ่ะ ขอให้ฝนตกนะจ๊ะ ขอให้ฝนตก โอ้ย นี่ดูถนนดิเปียกชุ่มฉ่ำไปหมดแล้วแล้วดูต้นไม้ ต้นไม้นี้ขดเป็นพญานาคก็ดิ จะล้มตอนไหนก็ไม่รู้ เบาะก็เปียกหมดแล้ว ตลาดเป็นไง เปิดดูดิ เห็นฝั่งนั้นไหม ดูสิหมอกเต็มเลยอะลมอากาศเย็นมากร้านอาหารตรงศูนย์อาหารตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยว้าเปียกรู้สึกมันชุ่มฉ่ำมาก